The Buddhist CEO ภาวะผู้นำด้วยปัญญาพุทธพลิกความกดดันในที่ทำงานสู่ความสงบและสมดุลสวัสดีครับวันนี้อยากชวนทุกท่านมาพิจารณาเรื่องภาวะผู้นำด้วยปัญญาพุทธโดยเฉพาะสำหรับคนที่ทำงานต้องรับผิดชอบงานต้องดูแลคนและต้องเผชิญความกดดันในแต่ละวันโลกของการทำงานยุคปัจจุบันเต็มไปด้วยการแข่งขันความเร่งรีบและความคาดหวังสูงหลายคนอาจมีตำแหน่งสูงมีรายได้ดีแต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความเครียดความกลัวความล้มเหลวและความกังวลว่าจะควบคุมทุกอย่างไม่ได้พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความทุกข์ไม่ได้เกิดจากโลกเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากการยึดติดของใจเราดังนั้นภาวะผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่เพียงการบริหารงานหรือบริหารคนแต่คือการบริหารใจของตนเอง 1. ผู้นำที่แท้เริ่มต้นจากการรู้จักใจตนเองในพระพุทธศาสนามีหลักสำคัญคือสติหรือความรู้ตัวหลายครั้งที่ผู้นำในองค์กรตัดสินใจด้วยอารมณ์เช่นโกรธเมื่อพนักงานทำผิดเครียดเมื่อยอดขายตกกลัวเมื่อองค์กรมีการแข่งขันสูงแต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าเมื่อมีสติเราจะเห็นอารมณ์โดยไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์นั้นลองนึกภาพ CEO ที่มีสติเมื่อเกิดปัญหาเขาจะไม่รีบตำหนิใครแต่จะหยุดหายใจลึกๆแล้วถามว่าตอนนี้อะไรคือความจริงของสถานการณ์นี้การหยุดเพียงไม่กี่วินาทีอาจช่วยให้การตัดสินใจเปลี่ยนไปทั้งองค์กร 2. เข้าใจความจริงของโลกทุกอย่างไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอนิจจังหรือความไม่เที่ยงในโลกธุรกิจไม่มีอะไรคงที่ตลาดเปลี่ยนเทคโนโลยีเปลี่ยนพฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนผู้นำที่ยึดติดกับความสำเร็จในอดีตมักจะทุกข์เมื่อโลกเปลี่ยนแต่ผู้นำที่เข้าใจความไม่เที่ยงจะมีความยืดหยุ่นพร้อมเรียนรู้และพร้อมปรับตัวเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่อยู่รอดได้ไม่ใช่เพราะแข็งแรงที่สุดแต่เพราะลู่ลมเป็นเมื่อเราเข้าใจว่าความสำเร็จและความล้มเหลวต่างก็ชั่วคราวใจเราจะเบาลงและกล้าตัดสินใจมากขึ้น 3. ใช้หลักอริยสัจ 4 แก้ปัญหาในองค์กรพระพุทธเจ้าทรงเสนอวิธีแก้ทุกอย่างเป็นระบบเรียกว่าอริยสัจ 4ผู้นำสามารถนำหลักการนี้มาปรับใช้กับการทำงานได้อย่างลึกซึ้ง 1. ทุกข์ยอมรับปัญหาองค์กรที่ดีต้องกล้ามองปัญหาตามความจริงไม่ปกปิดไม่โทษกันไปมา 2. สมุทัยหาสาเหตุของปัญหาเช่นยอดขายตกอาจไม่ใช่เพราะพนักงานขี้เกียจแต่อาจเพราะระบบไม่ดีหรือกลยุทธ์ไม่เหมาะสม 3. นิโรธเชื่อว่าปัญหาแก้ได้ผู้นำที่มีความหวังจะสร้างพลังให้ทีมงาน 4. มักวางแผนแก้ปัญหาอย่างมีสติและปัญญาหลักนี้ทำให้การบริหารงานกลายเป็นการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบไม่ใช่การใช้อารมณ์นำ 5. ภาวะผู้นำที่แท้คือการนำด้วยเมตตาพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องเมตตาและกรุณาหลายองค์กรเน้นผลลัพธ์จนลืมความเป็นมนุษย์ของพนักงานแต่ผู้นำที่มีเมตตาจะมองเห็นคุณค่าของคนไม่ใช่มองเพียงตัวเลขเมตตาไม่ได้แปลว่าอ่อนแอแต่คือความเข้าใจว่าคนทำงานได้ดีที่สุดเมื่อเขารู้สึกว่ามีคุณค่างานวิจัยสมัยใหม่ก็ยืนยันว่าองค์กรที่มีความไว้วางใจและความเข้าใจจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าองค์กรที่บริหารด้วยความกลัว 6. สมดุลระหว่างความสำเร็จภายนอกและความสงบภายในพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลางผู้นำบางคนทุ่มเทงานจนละเลยสุขภาพครอบครัวและความสุขของชีวิตแต่ปัญญาพุทธเตือนว่าความสำเร็จที่ทำให้ชีวิตเสียสมดุลอาจไม่ใช่ความสำเร็จที่แท้จริงผู้นำที่มีปัญญาจะดูแลงานคนและใจของตนเองอย่างสมดุล 6. วิธีฝึกใจแบบ Buddhist CEO พระพุทธเจ้าทรงเน้นการปฏิบัติไม่ใช่เพียงความเข้าใจท่านสามารถเริ่มต้นง่ายๆดังนี้ 1. ฝึกสติวันละ 5 นาทีหยุดทุกอย่างและหันมาใส่ใจลมหายใจหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออกการฝึกนี้ช่วยให้ใจนิ่งและมองสถานการณ์ได้ชัดขึ้น
2. ก่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญให้หยุดถามตัวเองว่าการตัดสินใจนี้เกิดจากความกลัวหรือปัญญาเกิดจากความโกรธหรือความเข้าใจ 3. ฝึกฟังอย่างลึกซึ้งผู้นำที่ฟังเป็นจะเข้าใจทีมงานและสร้างความร่วมมือได้มากกว่า 7. เป้าหมายของผู้นำตามหลักพุทธเป้าหมายของผู้นำในมุมมองพุทธไม่ใช่เพียงการสร้างกำไรแต่คือการสร้างประโยชน์ทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่นพระพุทธเจ้าตรัสว่าการชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการชนะใจตนเองผู้นำที่ควบคุมอารมณ์ได้จะนำองค์กรได้มั่นคงและสร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบข้างบทสรุปโลกการทำงานอาจเต็มไปด้วยความกดดันแต่ปัญญาพุทธสอนว่าความสงบไม่ได้อยู่ที่การควบคุมโลกแต่อยู่ที่การเข้าใจใจของเราเอง Buddhist CEO จึงไม่ใช่แค่ตำแหน่งแต่คือการเป็นผู้นำที่มีสติมีเมตตาและมีปัญญาเมื่อใจสงบการตัดสินใจจะชัดเจนความสัมพันธ์จะดีขึ้นและความสำเร็จจะยืดยืนมากขึ้นลองเริ่มต้นวันนี้เพียงหยุดและหายใจอย่างรู้ตัวสักหนึ่งลมหายใจอาจเป็นก้าวแรกสู่การเป็นผู้นำที่แท้จริงทั้งในงานและในชีวิตขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขความสงบความสำเร็จและเจริญในธรรมทุกท่านสาธุ